ต่อไปค่ะจะเป็นกิจกรรมเสวนาในช่วงบ่ายค่ะดิฉันนะคะต้องขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะคุณเสาวลักษณ์ทองก๊วยค่ะสมาชิกคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติวิทยากรบรรยายพิเศษเรื่องแนวทางการพัฒนาการศึกษาเพื่ออาชีพของคนพิการขอกราบเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะก็ขอขอบคุณผู้จัดนะคะที่ได้จัดเสวนานะคะเวทีเสวนาดีๆในวันนี้นะคะโดยเฉพาะการประชุมวิชาการระดับนานาชาติด้านการศึกษาสายอาชีพเพื่อทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคีย์เวิร์ดหรือคำสำคัญในการประชุมครั้งนี้ก็คือคำว่าการศึกษาเพื่อทุกคนนั่นหมายความว่าคนพิการเองก็เป็นส่วนหนึ่งในคนทุกคนนะคะการศึกษาของคนพิการอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่ที่จะต้องเป็นการศึกษาเฉพาะเท่านั้นนะคะก่อนที่จะเข้าในรายละเอียดนะคะหลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยดิฉันก็ได้นั่งฟังนะคะการบรรยายแล้วก็นำเสนอตลอดจนนะคะการตอบคำถามนะของวิทยากรทุกท่านเนี่ยก็ทำให้ดิฉันค้นพบว่าจริงแล้วเนี่ยการศึกษาแนวคิดเรื่องการศึกษาสำหรับคนพิการนะคะในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความก้าวหน้าแล้วก็ทัศนคติที่มีต่อคนพิการในเรื่องการศึกษาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทัศนคติที่เชิงบวกแล้วก็เป็นทัศนคติที่มองคนพิการเป็นส่วนหนึ่งของมวลมนุษยชาตินะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันอาจจะไม่พูดในรายละเอียดที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอะไรมากนักนะคะแต่จะเน้นย้ำในองค์ประกอบนะคะในมิติสำคัญที่เมื่อเช้านี้นะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนักนะคะนอกจากเรื่องนโยบายแล้วก็หลักการปฏิบัติที่ดีหรือว่าcase study ที่ประสบความสำเร็จนะคะก็ขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะคะดิฉันจะขอเริ่มนะคะจากเรื่องเล่าของตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ดิฉันจะไปบรรยายที่ไหนเนี่ยมักจะเริ่มด้วยเรื่องเล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องของคนพิการเนี่ยเป็นเรื่องที่มีมิติหลายมิติเนี่ยทับซ้อนอยู่แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องที่ยากต่อการเข้าใจนะคะโดยเฉพาะคนที่อาจจะไม่ค่อยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนพิการโดยตรงนะคะแล้วก็อาจจะไม่มีสมาชิกในครอบครัวเป็นคนพิการก็อาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอสมควรในการที่จะทำความเข้าใจนะคะเรื่องเล่าของฉันก็คือของตัวดิฉันเองดิฉันเนี่ยนะคะไม่ได้เกิดมาเนี่ยพิการมาแต่กำเนิดนะคะแต่ว่ามาพิการภายหลังจากอุบัติเหตุเมื่ออายุ27ปีนั่นหมายความว่าดิฉันได้ผ่านกระบวนการศึกษานะคะเหมือนคนทั่วไปในระบบทั่วไปนะคะจนถึงปริญญาตรีแล้วได้เข้าทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันที่ประสบอุบัติเหตุมันคือวันที่ดิฉันเนี่ยกำลังทำงานอยู่ที่ธนาคารของรัฐแห่งหนึ่งนะคะในอัตราเงินเดือนที่สูงแล้วก็กำลังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วเรียนจบปริญญาตรีในสายบริหารธุรกิจนะคะแต่หลังจากที่ดิฉันเนี่ยประสบอุบัติเหตุมาแล้วเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผ่านกระบวนการอะไรต่างๆมากมายแต่กระบวนการหนึ่งที่ดิฉันจะก้าวไม่ข้ามณขณะนั้นนะคะจนถึงณขณะนี้เนี่ยก็คือเรื่องการศึกษาต่อเนื่องนะคะเพราะว่าหลังจากที่ดิฉันพิการแล้วก็ทำงานมาหลายปีนะคะจนเติบโตในสายงานด้านการพัฒนาคนพิการมาระดับหนึ่งเนี่ยก็อยากที่จะยกระดับตัวเองนะคะในเรื่องของการเป็นมืออาชีพแล้วก็ความเชี่ยวชาญก็ได้เรียนศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะคะซึ่งเดี๋ยวจะพูดภายหลังนะคะว่าได้มีเรื่องเล่าอะไรในระดับในการเรียนปริญญาโทแต่หลังจากจบปริญญาโทแล้วเนี่ยก็คิดว่าตัวเองอยากจะเป็นดูตัวดิฉันเองเนี่ยอยากจะมีความเชี่ยวชาญก็คิดที่จะมีความประสงค์ที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาเอกก็ไปสมัครเรียนต่อในระดับนี่ค่ะดุษฎีบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในคณะที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนแต่ผลปรากฏว่าคำตอบที่ได้รับมานะคะก็คือว่าครั้งนี้ดิฉันไม่สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะคุณสมบัติต่างๆเนี่ยผ่านหมดแต่สาเหตุที่ดิฉันไม่สามารถที่จะเข้าไปศึกษาต่อได้เนี่ยเนื่องจากว่าห้องเรียนที่ดิฉันจะต้องไปเรียนกับห้องสมุดที่ดิฉันจะต้องไปใช้ในฐานะนักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยอยู่ชั้น2ของอาคารเรียนก็ดิฉันก็อึ้งไปนะคะอันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้นะจนบัดนี้ดิฉันก็ยังไม่ได้คิดเรียนต่อปริญญาเอกนะคะแต่ต้องมาขบคิดว่าอะไรคือ
สาเหตุที่แท้จริงในการที่ทำให้คณะกรรมการเนี่ยตัดสิทธิ์นะคะตัดสินไม่ให้ดิฉันเข้าเรียนต่อปริญญาเอกด้วยสาเหตุของอาคารเรียนเนื่องจากห้องสมุดกับชั้นเรียนเนี่ยอยู่ชั้น2ก็นี่เป็นเรื่องที่ดิฉันขบคิดต่อแล้วก็มาเป็นที่มาของการทำงานเรื่องการพิทักษ์สิทธิ์ในการเข้าถึงการมีส่วนร่วมในกระบวนการการศึกษาของคนพิการนะคะเพราะฉะนั้นคำถามผ่านเรื่องเล่าของดิฉันเนี่ยก็คือคำถามที่อยากจะถามนะคะท่านผู้ฟังแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทุกท่านนะคะที่กำลังดูอยู่ณขณะนี้นะคะว่าอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้ดิฉันเนี่ยไม่ได้เรียนเข้าศึกษาต่อเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะคะข้อที่2คือจะฝากให้ทุกท่านช่วยดิฉันระดมความคิดนะคะว่าถ้าเป็นท่านจะหาทางออกเรื่องนี้อย่างไรนะคะค่ะต่อไปเราเป็นเรื่องเล่าเรื่องที่2นะคะนามสมมุติชื่อกุ้งเป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะคะแต่ว่าขอใช้นามสมมุติกุ้งเนี่ยค่ะเป็นเด็กผู้หญิงพิการซ้อนนะคะคือพิการทางด้านมีออทิสติกแล้วแล้วการเรียนรู้แต่ว่าน้องกุ้งเนี่ยเหมือนมีถ้าใช้คำที่เราได้ยินคือเหมือนน้องมีพรสวรรค์นะคะแม้ว่าจะเป็นเด็กที่พิการซ้อนที่เป็นพิการทางการเรียนรู้แล้วก็ออทิสติกแต่ปรากฏว่าสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้คล้ายคลึงกับเด็กทั่วไปแล้วก็เรียนหนังสือเก่งด้วยนะคะเพราะเป็นเด็กชอบอ่านเนื่องจากว่าผู้ปกครองเนี่ยเลี้ยงดูนะคะน้องในสังคมเปิดไม่ได้คิดว่าน้องเนี่ยเป็นคนพิการทำให้น้องเนี่ยสามารถที่จะเข้าเรียนตั้งแต่ปฐมวัยนะคะในระดับปฐมวัยแล้วก็ในระดับมัธยมต้นจนกระทั่งมาได้ทุนในระดับมัธยมปลายได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะคะโดยได้รับทุนแต่ปรากฏว่าเหตุเกิดเนี่ยไปเกิดเรื่องตอนที่น้องเรียนมัธยมปลายณโรงเรียนแห่งนั้นนะคะเด็กๆในห้องเนี่ยชอบล้อเลียนเพราะว่าน้องกุ้งเนี่ยเป็นชาติพันธุ์นะแล้วก็พูดจาเวลาพูดเนี่ยสำเนียงน้องก็จะออกเป็นชาติพันธุ์น้องกุ้งก็จะถูกล้อเลียนจากเพื่อนร่วมชั้นในเรื่องสำเนียงนะคะในเรื่องสำเนียงการพูดแล้วก็ความเป็นชาติพันธุ์แล้วก็ความเป็นเด็กออทิสติกกับสติปัญญาซึ่งมีลักษณะทางกายภาพบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็นอัตลักษณ์แตกต่างกับคนอื่นทำให้น้องกุ้งเนี่ยเครียดแต่ว่าน้องกุ้งก็ไม่ได้ไปเล่าให้ใครฟังแต่เรื่องเกิดอย่างนี้ขึ้นทุกวันจนคุณครูเนี่ยนะคะที่ประจำครูประจำชั้นสังเกตเห็นความผิดปกติก็นำเรื่องนี้เข้าไปรายงานในที่ประชุมเขาเรียกว่าประชุมอาจารย์นะคะซึ่งมีผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยประชุมอยู่ด้วยนะคะแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้รับการแก้ไขค่ะได้แต่เป็นที่รับรู้แต่ยังไม่มีมาตรการอะไรเนี่ยแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมจนมีวันหนึ่งนะคะน้องๆเพื่อนน้องกุ้งเนี่ยก็นะคะเพื่อนน้องกุ้งก็อยากจะหยอกน้องกุ้งนะคะก็โดยการที่ไปดึงกระเป๋าที่น้องกุ้งสะพายอยู่เนี่ยเสร็จแล้วก็โยนลงพื้นนะคะน้องกุ้งก็ตกใจก็มีอาการโต้ตอบโดยการที่เข้าไปผลักน้องคนนั้นพอผลักน้องคนนั้นน้องเพื่อนที่ดึงกระเป๋าออกไปเนี่ยนะคะปรากฏน้องล้มลงไปที่พื้นแล้วเข่าแตกเข่าเนี่ยมีถลอกนะคะผู้ปกครองทราบเรื่องผู้ปกครองก็มารายงานนะคะโรงเรียนว่ากุ้งเนี่ยน้องกุ้งเป็นคนก้าวร้าวนะคะแล้วก็มีท่าทีที่ไม่น่าปลอดภัยเพราะว่าชอบแกล้งเพื่อนๆปรากฏว่าไม่มีการสืบสวนไต่สวนสาเหตุจากการที่มีการนำเข้าที่ประชุมตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ครูประจำชั้นเนี่ยสังเกตเห็นแต่ปรากฏว่าคุณได้รับการต่อต้านจากเด็กๆนะคะเพื่อนๆน้องกุ้งเนี่ยเป็นคนที่ก้าวร้าวเพราะว่าเริ่มทำร้ายเพื่อนแล้วนะคะทางผู้ปกครองทางผู้ปกครองเลยรวมตัวกันแล้วก็บอกว่าไม่อยากให้กุ้งเนี่ยเรียนอยู่ห้องเดียวกับลูกเขาแล้วเพราะว่าห่วงความปลอดภัยของลูกๆนะคะแล้วก็มีการเสนอนะคะให้ทางโรงเรียนเนี่ยให้ยื่นนะคะข้อเสนอให้ทางผู้ปกครองคือทางผู้ปกครองของกุ้งเนี่ยให้นำกุ้งออกจากโรงเรียนซะอันนี้ทางโรงเรียนเนี่ยก็มีมติว่าโอเคจะคุยกับผู้ปกครองของกุ้งนะคะโดยการแนะนำให้กุ้งพากุ้งเนี่ยออกจากโรงเรียนนี้แล้วก็กุ้งเนี่ยเหมาะสมที่จะเรียนที่โรงเรียนการศึกษาพิเศษมากกว่าโดยที่ทุนนะคะที่ได้รับมานะคะจากผู้อุปถัมภ์ที่ใช้เรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยมทั่วไปณขณะนี้อยู่เนี่ยสามารถเอาไปใช้ที่นู่นได้ด้วยแล้วยังได้ทุนการเรียนจากในโรงเรียนศึกษาพิเศษด้วยนะคะ
คำถามที่อยากจะให้ทุกท่านช่วยคิดคือข้อแรกถ้าเราแก้ถ้าข้อแรกนะคะทุกท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไรข้อ2กุ้งสมควรจะต้องย้ายโรงเรียนไปเรียนโรงเรียนการศึกษาพิเศษหรือไม่ข้อที่3ในฐานะที่เราเป็นนักการศึกษานะคะแล้วเราก็เป็นนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กุ้งซึ่งเป็นเด็กเรียนดีเรียนในโรงเรียนทั่วไปมาตลอดนะคะมีความกดดันแล้วก็ถูกย้ายโรงเรียนย้ายไปเรียนโรงเรียนการศึกษาพิเศษโดยที่กุ้งเองเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยว่าเด็กน้องเนี่ยมีความผิดอะไรอนาคตของกุ้งจะเป็นอย่างไรนะคะข้อที่3อยากให้ทุกท่านช่วยคิดตามว่าแล้วเราถ้าเป็นผู้ออกนโยบายผู้มีอำนาจตัดสินใจเราจะแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะเรื่องที่2เรื่องที่3เป็นเรื่องของสวยค่ะสวยเป็นเด็กพิการกายและการเคลื่อนไหวคือเป็นโปลิโอตั้งแต่กำเนิดนะคะแม่ก็คิดว่าถึงวัยเรียนแล้วช่วงก่อนวัยเรียนเนี่ยแม่เป็นคนสอนกุ้งเองอยู่ที่บ้านทำโฮมสคูลนะคะแต่ว่าพอถึงปฐมวัยเนี่ยต้องการจะให้ลูกเนี่ยเรียนอยู่ในโรงเรียนใกล้บ้านเพราะว่ามีความประสงค์ต้องการให้ลูกเนี่ยอยู่ในชุมชนแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ฝึกทักษะทางสังคมนะคะเริ่มจากบ้านแล้วก็ชุมชนตัวเองแม่ก็เลยพาสวยนะคะไปพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนในชุมชนปรากฏว่าผู้อำนวยการบอกว่าโรงเรียนในชุมชนบอกว่าอย่างสวยเนี่ยไปเรียนโรงเรียนการศึกษาพิเศษน่าจะเหมาะกว่านะโรงเรียนเราเนี่ยยังไม่ได้มีหลักสูตรการเรียนร่วมเลยอันที่2คือโรงเรียนเนี่ยก็ห้องเรียนมีทั้งชั้น1ชั้น2คงจะไม่สะดวกนะคะคงจะไม่สะดวกสำหรับสวยที่จะมาเรียนคำถามคือข้อ1คำถามนะคะเราควรจะแก้ไขนะคะเรามีทางออกให้กับสวยได้อย่างไรข้อ1ให้สวยเรียนอยู่บ้านจัดหลักสูตรพิเศษให้สวยเรียนอยู่บ้านข้อ2ถ้าห้องเรียนที่สวยจะต้องเรียนเหมือนเดิมคืออยู่ชั้น2นักพิทักษ์สิทธิ์บอกว่าไม่ได้ตามสิทธิของคนพิการแล้วก็ตามกฎหมายโรงเรียนต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนต้องสร้างลิฟต์เดี๋ยวนี้นะคะต้องมีลิฟต์เดี๋ยวนี้เลยเพื่อให้สวยไปโรงเรียนใช่หรือไม่ข้อที่3ให้สวยลงมาเรียนชั้นล่างนะคะโดยที่ชั้นเรียนที่สวยจะต้องเรียนนั้นจัดบริหารการจัดการใหม่ย้ายมาเรียนชั้นล่างซะนะคะก็ฝากทุกท่านคิดว่าควรจะเป็นประเด็นไหนดีนะคะค่ะก็ไม่มีคำตอบนะคะยังไม่มีคำตอบให้นะคะเรื่องเล่าเหล่านี้ทั้ง3เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็วิธีการแก้ไขก็แตกต่างกันไปนะคะก็ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนอย่างแท้จริงเป็นบางเรื่องแต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ผู้เรียนและครอบครัวเนี่ยนะคะต้องยอมรับเพราะว่าไม่มีทางเลือกนะคะค่ะกลับมานะคะทำไมดิฉันถึงยกเรื่องเล่าเพราะว่าจะเห็นภาพชัดเจนว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไรแน่นอนว่าการทำงานเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันมีทั้ง2ด้านนะคะด้านที่ประสบความสำเร็จนะคะส่งผลบวกนะคะด้านบวกให้กับตัวบุคคลเองแล้วก็สังคมชุมชนแล้วก็สังคมแล้วประเทศชาติแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้นะคะต้องหันกลับไปมองด้วยก็คือด้านที่เป็นด้านที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือด้านที่เป็นปัญหาหรือความท้าทายที่เราจะต้องก้าวข้ามแล้วก็แก้ปัญหานะคะต่อไปเพื่อให้งานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะพัฒนามากขึ้นแล้วประเทศไทยมีกรอบอะไรกรอบแรกเลยที่ฉันจะนำเสนอคือกรอบของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการแม้ว่าอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการซึ่งมันเป็นพันธกรณีระหว่างประเทศเนี่ยจะไม่สามารถมาบังคับใช้ได้โดยตรงนะกับประเทศไทยเพราะว่าเมื่อประเทศไทยเนี่ยเป็นรัฐภาคีเครือข่ายคือไปเซ็นนะคะยินยอมรับแล้วว่าเราจะดำเนินการตามอนุสัญญานะคะฉบับนี้จะต้องมีการปรับนะคะเอาอนุสัญญาเนี่ยมาปรับมาแอพพลายเนาะมาปรับให้มันเป็นกฎหมายหรือเป็นระเบียบในประเทศก่อนถึงจะมีผลบังคับใช้ได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ
ทุกฉบับจนถึงฉบับปัจจุบันแล้วก็กฎหมายนะคะนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคนพิการไม่ว่าจะเป็นพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ดีหรือว่าพรบด้านการศึกษานะคะที่มีสำหรับคนพิการในฉบับต่างๆก็ดีซึ่งมีหลายเรื่องนะคะก็สอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการแล้วหัวใจของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการเขาได้กล่าวว่าอะไรไว้นะคะอนุสัญญาเนี่ยเขาให้โอกาสนะคะสำหรับตัวคนพิการเองนะคะที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของสิทธิ์แล้วก็ต้องการพิทักษ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะเพื่ออะไรนะคะเพื่อบอกกล่าวคำว่าเรียกร้องในที่นี้คือการพิทักษ์สิทธิ์นะคะบอกกล่าวเรื่องสิทธิว่าสิทธิของคนพิการนั่นคือสิทธิที่เกี่ยวกับสิทธิพลเมืองการเมืองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงกระบวนการการพิทักษ์สิทธิอื่นๆด้วยนะคะในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิของคนพิการทั้งปวงนะคะให้มีความเข้มแข็งขึ้นอย่างที่บอกว่าเรื่องของคนพิการเรื่องการศึกษาของคนพิการคงไม่ได้มีมิติที่เกี่ยวกับการเรียนเพื่อให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็มีทักษะในการออกไปประกอบสัมมาชีพได้เท่านั้นแต่นั่นหมายความว่าเมื่อคุณอ่านออกเขียนได้แล้วมีทักษะในการประกอบสัมมาชีพแล้วเนี่ยควรจะต้องเอาสิ่งเหล่านั้นนะคะมาเพื่ออะไรคะพัฒนาชีวิตตัวเองแล้วก็ดำรงชีวิตของตัวเองได้นะคะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเหมือนคนทั่วไปด้วยนะคะค่ะแล้วสิทธิมนุษยชนเนี่ยเกี่ยวข้องกันในรูปแบบสำคัญนี่คือสิ่งที่อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการได้ให้ความสำคัญเอาไว้คือมันแบ่งแยกไม่ได้นะคะแล้วมันพึ่งพาซึ่งกันและกันแล้วก็เกี่ยวพันกันอย่างไรตราบใดนะคะเมื่อไรที่เราพูดถึงเรื่องการศึกษาอย่างที่บอกไว้ว่าไม่ได้เกี่ยวแค่เรื่องการอ่านออกเขียนได้แต่หมายรวมถึงเรื่อง socialize คือการที่จะมีความสามารถในการมีปฏิสัมพันธ์ในระดับนะคะสังคมตั้งแต่สังคมเล็กๆจนถึงสังคมโดยรวมปฏิสัมพันธ์ในสังคมเล็กๆก็ปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวปฏิสัมพันธ์ในสังคมใหญ่ก็คือความสามารถในการอะไรคะอย่างเช่นการประกอบอาชีพการมีงานทำการเป็นเจ้าของกิจการการเป็นลูกจ้างนะคะหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คนพิการเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมเหมือนคนทั่วไปนะคะก็มีเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมคะโดยตรงนะการศึกษาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงแล้วก็เกี่ยวข้องกับหน้าที่พลเมืองแล้วก็สิทธิทางด้านการเมืองด้วยหน้าที่พลเมืองก็คือการศึกษาทำให้คนพิการได้รู้ว่าคนพิการนอกจากจะมีสิทธิ์แล้วเนี่ยมีสิทธิ์ในการศึกษามีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลมีสิทธิ์ในการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเช่นไปเลือกตั้งใช่ไหมคะไปเลือกตั้งหรืออื่นๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของคนพิการเนี่ยคืออะไรซึ่งก็คือหน้าที่ของคนทั่วๆไปนั่นเองเราเห็นว่าเราแยกเรื่องสิทธิแค่เรื่องสิทธิของการศึกษาเนี่ยออกจากสิทธิทางด้านเศรษฐกิจไม่ได้เลยสิทธิทางด้านการศึกษาคือสิทธิทางด้านสังคมและวัฒนธรรมและสังคมนะคะแต่เราเนี่ยไม่สามารถแยกสิทธิทางด้านการเข้าถึงการศึกษาซึ่งเป็นสิทธิด้านสังคมเนี่ยออกจากด้านสิทธิการมีงานทำซึ่งเป็นสิทธิทางด้านเศรษฐกิจได้เลยแล้วมันก็ย้อนไปถึงสิทธิทางด้านการเป็นพลเมืองและการเมืองคือการไปเลือกตั้ง1เสียง1โหวตการมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะบอกความต้องการของตัวเองดังนั้นเนี่ยนะคะมันสะท้อนให้เห็นว่าแล้วก็ตอกย้ำให้เห็นว่าทุกสิทธิ์ของคนพิการนะคะมันเกี่ยวข้องแบ่งแยกออกไม่ได้ออกจากกันไม่ได้เช่นเดียวกับสิทธิของคนทั่วๆไปที่ไม่มีความพิการเช่นกันนะคะแล้วสิ่งที่เราจะต้องตระหนักคือการเคารพปกป้องและปฏิบัตินะคะปฏิบัติตามเคารพคืออะไรเคารพไม่ใช่หมายความว่าต้องมานั่งไหว้คนพิการเห็นคนพิการที่ไหนต้องมาไหว้เคารพในที่นี้นะคะหมายถึงว่าเราเคารพสิทธินะคะสิทธิว่าเอาขบสิทธิมนุษยชนหมายความว่ารัฐเนี่ยจะต้องไม่แทรกแซงการใช้สิทธิ์และการใช้สิทธิ์ของคนพิการนะคะพวกเขาต้องละเว้นนะคือรัฐเนี่ยต้องละเว้นในการกระทำใดๆที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนพิการนะคะทีนี้เราพูดถึงสิทธิด้านการศึกษาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐต้องไม่แทรกแซงในกระบวนการการศึกษาหมายความว่าไม่แทรกแซงในกระบวนการการตัดสินใจแล้วก็ทางเลือกของคนพิการถ้าคนพิการต้องการที่จะเลือกนะคะเลือกวิธีการที่จะศึกษาวิธีการที่จะพัฒนาตัวเอง
ไม่ว่าคนพิการอยากจะเรียนโรงเรียนเรียนร่วมคนพิการก็ควรจะมีโอกาสได้เลือกเรียนโรงเรียนเรียนร่วมแล้วก็เรียนได้ด้วยแต่ถ้าคนพิการคนนั้นเด็กพิการคนนั้นเหมาะที่จะเรียนโรงเรียนการศึกษาพิเศษเขาก็ควรจะได้เรียนที่โรงเรียนการศึกษาพิเศษในพื้นที่ที่เขาอยู่ไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายถิ่นฐานไปเรียนในที่ที่มันห่างไกลจากชุมชนของตัวเองนะคะปกป้องก็คือต้องมีหน้าที่ปกป้องตราบใดเมื่อใดก็แล้วแต่คนพิการไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการการศึกษาได้เพราะเหตุใดเหตุหนึ่งรัฐนะคะต้องมีหน้าที่เข้าทำการปกป้องและคุ้มครองทันทีเพื่อให้คนพิการนั้นให้เด็กพิการเหล่านั้นได้นะคะเข้าสู่กระบวนการการศึกษาเหมือนกับคนทั่วๆไปยกตัวอย่างเช่นถ้าโรงเรียนนะคะอยู่ห่างไกลแล้วก็ค้นพบว่าหมู่บ้านเหล่านั้นมีเด็กจำนวนหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องเรียนร่วมแต่เกิดกระบวนการการเรียนร่วมยังไม่เกิดขึ้นควรจะต้องมีการทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมเพื่อให้เด็กนะคะกลุ่มนี้และเด็กกลุ่มต่อๆไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนใกล้บ้านได้นะคะในระยะเวลาอันใกล้นะคะการแก้ปัญหาที่เรามองเห็นการพัฒนาการของวิธีการหาทางออกมิใช่ไม่มีทางเลือกโอเคคุณอยากเรียนใช่ไหมในเมื่อในชุมชนของคุณในหมู่บ้านของคุณไม่มีโรงเรียนเรียนร่วมเพราะฉะนั้นควรจะเรียนที่โรงเรียนการศึกษาพิเศษสิอันนั้นเราเรียกว่าการลดทอนแล้วก็ไม่เคารพสิทธิมนุษยชนแล้วก็ศักดิ์ศรีที่มีมาแต่กำเนิดเพราะเราไม่มีทางเลือกนะคะเป็นปกติแล้วก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนมากที่เกิดมาแล้วเนี่ยพร้อมกับการมีทางเลือกคนพิการทุกคนไม่พิการทุกคนก็มีทางเลือกตลอดเวลาเลือกว่าตัวเองจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเลือกว่าตัวเองอยากจะเรียนอะไรที่ไหนอย่างไรได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามพันธกรณีนะคะพันธกรณีให้ความสำคัญและให้แนวทางเรื่องการให้การศึกษาการเข้าถึงการศึกษาและการมีงานทำของกลุ่มของคนพิการไว้แบบไหนซึ่งเป็นแนวทางเนี่ยดังนั้นรัฐภาคีเครือข่ายประเทศที่ไปให้สัตยาบันแล้วเนี่ยนะคะมีพันธสัญญากันแล้วเนี่ยก็ใช้แนวทางนั้นนะคะมาปฏิบัติถ้ากฎหมายยังไม่มีก็มาปรับกฎหมายนะคะก็มาถ้ากฎหมายยังไม่มีก็หรือระเบียบไม่มีก็ต้องมานั่งดูว่าจะออกระเบียบหรือว่าจะทำอย่างไรแก้ไขกฎหมายอย่างไรนะคะถ้ามีแล้วกฎหมายนั้นเลือกปฏิบัติก็จะต้องมาดูว่ากฎหมายนั้นเลือกปฏิบัติอยู่เนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไรให้การเลือกปฏิบัติหรือการที่กฎหมายตัวนั้นเนี่ยยังให้ความเนื้อหาความสำคัญแล้วก็กลไกเนี่ยยังไม่ครอบคลุมแล้วก็ปฏิบัติได้จริงเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนอย่างไรนะคะทีนี้เนี่ยอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการเนี่ยดิฉันจะยกมาเป็นบางข้อบทนะคะให้ความสำคัญเอาไว้บอกเลยว่าเพื่อให้นะคะมีวัตถุประสงค์เลยว่าเพื่อส่งเสริมปกป้องและประกันว่าคนพิการทุกคนนะคะคนพิการแล้วก็มีคำว่าทุกคนต่อไปด้วยจะได้รับสิทธิมนุษยชนและก็เสรีภาพขั้นพื้นฐานอย่างเต็มที่และเท่าเทียมกันและเพื่อส่งเสริมนะคะการเคารพในศักดิ์ศรีที่มีมาแต่กำเนิดทุกคนวัตถุประสงค์เขียนไว้ชัดเจนเพื่อคนพิการทุกคนเพราะฉะนั้นความสำคัญของมาตรานี้นะคะอยู่ที่ว่าแต่ละคนแต่ละประเทศเนี่ยแต่ละหน่วยงานเนี่ยตีความหมายคำว่าคนพิการทุกคนอย่างไรเหมือนกันไหมคนพิการทุกคนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับคนพิการทุกคนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะคะให้เป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่หรือแตกต่างกันนะครับจะมีช่องว่างตรงนี้ที่เราจะต้องมาพิจารณานะคะแล้วก็ข้อหนึ่งเนี่ยยังให้คำนิยามนะของคำว่าความพิการเอาไว้ซึ่งข้อนี้สำคัญนะคะเป็นความสำคัญที่คำนิยามในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการเนี่ยบอกไว้ชัดเจนนะคะว่าความพิการนะคะรวมถึงผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญาและประสาทสัมผัสในระยะยาวซึ่งในการปฏิสัมพันธ์กับอุปสรรคต่างๆอาจจะขัดขวางการมีส่วนร่วมในสังคมอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานที่เท่าเทียมกันกับผู้อื่นซึ่งตรงกับนิยามนะคะของคำว่าคนพิการในพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็เช่นกันนะคะเราจะสามารถถอดรหัสได้นะอย่างไรจากคำนิยามนี้นะคะเดี๋ยวจะถอดรหัสให้ดูนะคะให้เป็นเรื่องง่ายขึ้น
ในคำนิยามเนี่ยความพิการเนี่ยบ่งในคำนิยามในของความพิการในอนุสัญญาเนี่ยนะคะให้เอาไว้นะคะอยู่2พื้นที่คือความพิการอยู่ที่ไหนแล้วก็คืออะไรเราต้องถอดรหัสก่อนนะคะเขาบอกว่ามันเป็นผลมาจากความสัมพันธ์ใช่ไหมคือความสัมพันธ์ของอะไรความพิการแต่ละประเภทซึ่งในอนุสัญญาใช้คำว่าความบกพร่องหรือ impairment นะคะซึ่ง impairment มีอยู่3ประเภทเท่านั้นนะคะ impairment ทั่วไปมีอยู่3ประเภทเท่านั้นคือกายสัพพะกายและการเคลื่อนไหวประสาทสัมผัสแล้วก็จิตใจในระยะยาวซึ่งก็คือประเภทความพิการถ้าตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นแบ่งออกเป็น7ประเภทแต่ถ้าตามพรบการศึกษาแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ9ประเภทแล้วก็มาเจอกับอะไรคะกับทัศนคติข้อที่2คือและอุปสรรคจากสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นทำให้คนพิการไม่สามารถมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่และเสมอภาคในสังคมอย่างเท่าเทียมทั่วไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าความพิการอยู่คืออะไรอยู่ที่ไหนความพิการมันก็คืออะไรคะประเภทนั่นเองประเภทของ impairment หรือประเภทของความพิการถ้าเป็นตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็7ประเภทแต่ถ้าพรบการศึกษาก็9ประเภทสัมพันธ์กับทัศนคติอยู่ที่ไหนอะอยู่กับทัศนคติและอุปสรรคจากสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นไปขัดขวางทำให้คนพิการนะคะแต่ละประเภทเนี่ยไม่สามารถมีส่วนร่วมในการศึกษาได้อย่างเต็มที่และเสมอภาคเท่ากับคนเท่าเทียมกับคนทั่วไปข้อ2ว่าไงคะข้อ2ของอนุสัญญาก็เลยมาพูดถึงคำนิยามเรื่องการสื่อสารเรื่องภาษาเรื่องการเลือกปฏิบัติบนพื้นฐานของความพิการและการจัดการอย่างสมเหตุสมผลและการออกแบบที่เป็นสากลซึ่งมันสัมพันธ์กับทัศนคติแล้วก็อุปสรรคจากสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเภทของ impairment เลยนะคะหรือความบกพร่องหรือประเภทของความพิการเลยนะคะเรามาดูตรงนี้ไดอะแกรมนี้ที่ฉันไม่ได้เป็นคนเขียนเองนะคะแต่เป็นไดอะแกรมที่ถูกใช้เมื่อเกือบจะ20ปีที่แล้วนะคะโดยเป็นไดอะแกรมที่ได้รับการรับรองจากนะคะ UNESCAP ในการต่อการสรุปการทำงานตามทศวรรษคนพิการอาเซียนทศวรรษแรกและไดอะแกรมนี้ถูกสรุปโดยนะคะผู้เชี่ยวชาญซึ่งประกอบด้วยคนพิการซึ่งเป็นผู้นำคนพิการในแต่ละประเภทและแต่ละประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะและก็ผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานด้านความพิการมานานสรุปได้ว่าการมีส่วนร่วมโดยสมบูรณ์และเสมอภาคเนี่ยในการเข้าถึงนะคะในการเข้าถึงการมีส่วนร่วมในสังคมโดยคนพิการอ่ะในที่นี้ดิฉันใช้หัวว่าการศึกษาเพราะว่าไดอะแกรมนี้เป็นไดอะแกรมที่ใช้ได้ถึงกับการเข้าถึงโดยทั่วไปของคนพิการอย่างไรลองดูนะคะเป้าหมายสูงสุดคือการมีส่วนร่วมโดยสมบูรณ์และความเสมอภาคสมบูรณ์ก็หมายความว่าการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่คือในทุกมิติไม่ใช่มีส่วนร่วมกระพ้องกระแพ่งในบางส่วนยกตัวอย่างเช่นสามารถเรียนปฐมวัยได้แต่ปรากฏว่าพอถึงอุดมศึกษาไม่มีที่ให้เรียนหรือไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นบอกความต้องการของตัวเองได้เพราะฉะนั้นโดยสมบูรณ์หมายความว่าการมีส่วนร่วมในทุกมิติเราดูด้านบนนะคะการมีส่วนร่วมอย่างสมบูรณ์หรือความเสมอภาคคือเป้าหมายสูงสุดแล้วมองลงมาที่ไดอะแกรม2ด้านด้านขวามือนะคะเราหันหน้าเข้าจอเนี่ยคือทางขวามือนี่ก็คือตัวบุคคลนะคะคนพิการมีความเข้มแข็งทำให้ตัวบุคคลมีความเข้มแข็งก่อนนั่นหมายความว่าจะใช้วิธีการกระบวนการใดๆก็ได้ในการ empowerment เนี่ยให้คนพิการเข้มแข็งก่อนเมื่อเช้ามีหลายท่านพูดนะคะว่าทำให้คนพิการสามารถเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนพิการได้ต่อความพิการตัวของตัวเองได้นั่นก็คือกระบวนการส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็งให้คนพิการกระบวนการสร้างความเข้มแข็งให้คนพิการนั้นไม่ได้หมายความว่าให้คนพิการมีร่างกายแข็งแรงยกน้ำหนักได้เข็นรถเข็นเก่งไปแข่งกีฬาได้นะแต่กระบวนการสร้างความเข้มแข็งในที่นี้หมายถึงว่าการเข้มแข็งทางด้านจิตใจก็คือ self esteem นั่นเองหลักการของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็คือ self esteem เพื่อทำให้คนนะคะกลับมานะคะเชื่อมั่นแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองไม่ได้หมายความว่าคนพิการเขาไม่มีนะคะคนพิการทุกคนมีเซลฟ์เอสตีมติดตัวมาแต่กำเนิดทุกคนเกิดมาพิการหรือไม่คนเกิดมานะคะพิการหรือไม่พิการ
มีเซลฟ์เอสติมติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะถ้าเราเปรียบเทียบกับหลักการสิทธิมนุษยชนนะคะปฏิญญาสากลเขาบอกว่า everyone born free and equal มันติดตัวมาแต่กำเนิดค่ะแต่พอคนเกิดมาแล้วมีความพิการอาจจะติดตัวหรือพิการที่หลัง self esteem หรือความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันหลบไม่ได้หายค่ะมันหลบออกไปอยู่ไหนไม่รู้นะคะถูกบดบังด้วยอคตินะคะทัศนคติสติ๊กมามายาคตินะคะที่มีต่อความพิการซึ่งรอบๆตัวเนี่ยหมุนเวียนอยู่เกิดมาแต่กำเนิดพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างอาจจะบอกอีหนูไอ้หนูอย่าทำอะไรเลยนี่มันยากอย่าออกไปข้างนอกแล้วมันอันตรายดูแลตัวเองไม่ได้เดี๋ยวโดนคนหลอกจะกินข้าวก็ไม่ต้องไปตักเองเคลื่อนไหวยากเดินไม่ได้เป็นโปลิโอนั่งอยู่เฉยๆทำให้นะคะทำอะไรยากไม่ได้หรอกเราพิการแล้วแค่นี้ก็พอนะคะก็ติดตัวมาแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นในกระบวนการ reinstall คือฟื้นคืนนะคะความภาคภูมิใจในตัวเองเพื่อให้เขาเกิดความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็มั่นใจคือ self confidence นะคะพอเขามีความเขา reinstall คือฟื้นคืนความเชื่อภาคภูมิใจในตัวเองมีความเชื่อมั่นเมื่อนั้นคนพิการจะสามารถตั้งอะไรคะเมื่อเช้ามีหลายคนพูด goal setting คือมีวัตถุประสงค์ในการมีชีวิตอยู่ตั้งเป้าหมายในชีวิตระยะต่างๆเพราะเป้าหมายในชีวิตเหล่านี้สามารถตั้งได้เป็นระยะตั้งแต่เป้าหมายที่ง่ายที่สุดอย่างเช่นวันนี้ฉันจะใส่ถุงเท้าเองให้ได้ฉันอีก3 เดือนฉันจะกินข้าวเองให้ได้อย่างนี้เป็นต้นไปจนถึงเป้าหมายที่ใหญ่ในชีวิตแล้วจะต้องไปเกิดคู่กับอะไรเห็นไหมคะจะต้องมีปัจจัยอีกด้านหนึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกันซึ่งเป็นความรับผิดชอบของสังคมนะคะเป็นความรับผิดชอบของสังคมซึ่งอยู่นอกตัวของคนพิการสังคมในที่นี้คือ 1. ภาครัฐภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะคือด้านซ้ายคือทำสังคมให้ปราศจากอุปสรรคนะคะอุปสรรคที่คนพิการเจอเนี่ยแบ่งออกได้เป็น4 หมวดใหญ่ๆคืออุปสรรคทางกายภาพนะคะในเมื่อกี้อนุสัญญาเขาบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่ามันคือความสัมพันธ์ระหว่างความบกพร่องนะคะก็คือที่ตัวบุคคลใช่ไหมคะกับทัศนคติและอุปสรรคที่สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งคืออุปสรรคทางด้านทัศนคติและอุปสรรคที่จากสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นก็คืออุปสรรคทางกายภาพอย่างเช่นการเดินทางที่ไม่เอื้อเลยรถเมล์ที่คนพิการขึ้นไม่ได้รถไฟฟ้าที่คนหูหนวกไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะไม่มีสัญญาณเสียงนะคะหรือทางเดินบนฟุตบาทที่มันมีเบรลบ็อกแต่ว่าเบรลบ็อกไปตั้งอยู่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆไปเจอกับต้นไม้นะคะคนพิการกายและการเคลื่อนไหวเข็นไปก็ไม่มีทางลงนะคะนี่คือกายภาพจะขึ้นอาคารก็มีแต่บันไดอย่างนี้เป็นต้นอย่างเช่นห้องเรียนอยู่ชั้น2ห้องสมุดอยู่ชั้น2นะคะเลยทำให้เธอเรียนไม่ได้นะคะแล้วก็อุปสรรคด้านการสื่อสารอย่างเช่นการประชุมวิชาการครั้งนี้ค่ะเราทลายอุปสรรคนะคะทำให้ปราศจากอุปสรรคทางด้านการสื่อสารก็คือมีล่ามภาษามือเห็นไหมคะอยู่ทางมุมขวาล่ามภาษามือเป็นนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกในการอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารให้กับคนหูหนวกใช่ไหมคะแล้วเรามีอะไรที่เกี่ยวคนตาบอดไหมวันนี้เราลองดูว่าต่อไปถ้าเราจัดประชุมวิชาการเนี่ยถ้ามีคนตาบอดนะคะมีวิทยากรตาบอดนะคะเราจะอำนวยความสะดวกเขาอย่างไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็อุปสรรคทางด้านกฎระเบียบมีระเบียบมีกฎหมายข้อไหนที่ไม่เอื้อหรือขัดขวางหรือให้ข้อมูลนี้คลุมเครือทำให้การตีความนั้นไม่เป็นประโยชน์สำหรับคนพิการเราก็ต้องไปแก้ไขนะคะแล้วก็ความพิการแต่ละประเภทเนี่ยความบกพร่องแต่ละประเภทเนี่ยก็จะเจออุปสรรคเหล่านี้แตกต่างกันอุปสรรคเหล่านี้คืออุปสรรคทางกายภาพอุปสรรคที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะก็คืออุปสรรคทางกายภาพอุปสรรคทางด้านการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและอุปสรรคทางด้านกฎระเบียบก็จะเจอในระดับความรุนแรงที่แตกต่างกันคุณจะเห็นว่าถ้าเป็นคนพิการกายและการเคลื่อนไหวก็จะเดือดร้อนนะคะประสบปัญหากับอุปสรรคทางด้านกายภาพมากกว่าคนตาบอดและคนหูหนวกแต่ถ้าเป็นคนตาบอดคนหูหนวกก็จะเจออุปสรรคด้านการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่มากกว่าคนพิการกายและการเคลื่อนไหวส่วนเรื่องทัศนคติเนี่ยแน่นอนค่ะทุกคนเจอเหมือนกันหมดนะคะทีนี้เนี่ยพี่จะขอข้ามนะคะพูดคร่าวๆตรงนี้แล้วกันนะคะแล้วจะข้ามไปเลยส่วนข้อบทต่อไปเนี่ยนะคะก็พูดถึงความเสมอภาคและการไม่เลือกปฏิบัติ
สตรีพิการเด็กพิการการสร้างความตระหนักและการเข้าถึงและสิ่งอำนวยความสะดวกทั้ง5ข้อบทเนี่ยให้ความสำคัญกับกลไกก็คือจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติแล้วก็ให้ความสำคัญว่าสตรีและเด็กพิการที่เอาออกมาเป็นข้อบทต่างหากเนี่ยแสดงเห็นว่าสตรีพิการและเด็กพิการเนี่ยยังถูกเลือกปฏิบัติที่รุนแรงซ้ำซ้อนกว่าคนพิการทั่วไปนะคะแม้แต่ในระบบการศึกษาก็เหมือนกันเมื่อกี้จะเห็นว่าดิฉันยกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคะรวมถึงตัวเองด้วยทลายอุปสรรคทางด้านทัศนคติและการเข้าถึงเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะอุปสรรคจากสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นในสถาบันการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือการไม่เลือกปฏิบัติและก็การสร้างความเท่าเทียมค่ะแล้วก็ทัศนคติเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นไม่สามารถพึ่งตนเองได้หรอกจะไปเรียนทำไมไกลๆกลัวจังเลยนะคะหรือบางคนก็ติดกับการพึ่งพาเกินไปไม่กล้าออกจากบ้านเพราะเราไม่เคยฝึกนะคะน่าสงสารโอ้โหยากจังจะไปทำอาชีพจะไปฝึกอาชีพมีนะคะเรื่องจริงเพื่อนดิฉันตาบอดนะคะอยากทำเบเกอรี่ค่ะอยากทำเบเกอรี่ทำขนมอบเขาทำได้ด้วยนะแล้วไปขอกู้เงินกองทุนเนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่หรือเปล่ามีคำถามว่าทำไมตาบอดเราถึงไม่ไปทำอาชีพอื่นจะมาทำเบเกอรี่ทำไมคือเราจะคิดว่าทำเบเกอรี่มันถูกมันจะต้องถูกอุปกรณ์ที่มันเป็นอะไรฮะของร้อนอันตรายใช่ไหมตาบอดมองไม่เห็นก็คงจะไม่รู้หรอกเดี๋ยวอันตรายเราก็ไปตัดสินอย่างเงี้ยฮะแล้วคนหูหนวกจะร้องเพลงได้หรอฉันอยากเป็นนักร้องฉันอยากเป็นแดนเซอร์ขอโทษนะคะฉันอยากเป็นแดนเซอร์นะคะหูหนวกแล้วเป็นแดนเซอร์ได้หรอฉันอยากจะเรียนไวโอลินนะคะคนหูหนวกหลายคนอยากเล่นดนตรีมิวสิกอินสตรูเมนต์หูหนวกแล้วยังจะเรียนได้เหรอมันมีวลีนะคะเป็นเป็ดแล้วจะบินเป็นไก่อะไรคะเป็นเป็ดแล้วจะบินไม่ใช่เป็นไก่ขอโทษเป็นเป็ดแล้วจะบินนะคะคือการตัดสินล่วงหน้านะคะนี่คือทัศนคติมันยากเกินไปมันไม่เหมาะกับคุณเลยเพราะว่าคุณหูหนวกคุณจะไปเล่นอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องได้ยินนะคะคุณตาบอดคุณจะไปทำอะไรกับการที่จะต้องใช้ตานะคะคุณพิการกายและการเคลื่อนไหวไม่สมาร์ทเลยคุณเป็นครูที่ดีได้ไหมคุณเป็นครูที่สง่างามไม่น่าจะใช่มั้งคุณจะไปแล้วผู้หญิงพิการจะสวยงามได้ไหมอันนี้คือทัศนคตินะคะค่ะแล้วอนุสัญญาก็เลยบอกว่านะคะจริงเป็นเรื่องที่เราทุกคนรู้แล้วล่ะค่ะว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนกระบวนทัศน์นะคะเพราะแนวทางในการจัดการศึกษาสำหรับคนทั้งมวลเนี่ยนะคะโดยเฉพาะให้เน้นให้คนพิการเนี่ยเรียนในโรงเรียนทั่วไปก็คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากแบมือก็คือการสงเคราะห์นะคะการที่มีเห็นคนพิการเนี่ยเป็นผู้รับแล้วก็จากเห็นความพิการเป็นเรื่องเจ็บป่วยเป็นเรื่องทุกข์ทนทุกข์ทรมานจะต้องแก้ไขความพิการให้เป็นอะไรคะให้เป็นกระบวนทัศน์ทางด้านสังคมคือความเท่าเทียมคือเขาเป็นคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กพิการมีความพิการแล้วความเป็นเด็กยังไม่ได้หายไปจากไหนเด็กพิการยังต้องการสนามเด็กเล่นเด็กพิการยังต้องการจะเรียนเข้าโรงเรียนอนุบาลเหมือนเด็กทั่วไปนะคะอันนี้พี่จะขอข้ามนะคะเนื่องจากเวลาจำกัดเดี๋ยวพี่จะให้สไลด์ไว้กับผู้จัดแล้วก็สามารถที่จะขอดาวน์โหลดจากผู้จัดได้นะคะอันนี้เป็นรายละเอียดเมื่อเราจะต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์เนี่ยทางความคิดนะคะในการถ้าเราจะทำให้การศึกษาเนี่ยเป็นการศึกษาสำหรับทุกคนแล้วก็มุ่งส่งเสริมให้คนพิการเนี่ยได้เรียนไม่ว่าจะเรียนสายอาชีพหรือเรียนสายสามัญนะคะในโรงเรียนทั่วไปนะคะเราจะต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์แล้วกระบวนทัศน์เหล่านั้นเนี่ยมันสร้างผลยังไงมีมุมมองต่อความพิการอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนทัศน์ทางด้านสงเคราะห์กระบวนทัศน์ทางด้านเชิงการแพทย์และกระบวนทัศน์ทางด้านนี้ค่ะที่พี่จะไฮไลท์นะคะกระบวนทัศน์ทางด้านสังคมค่ะโซเชียลโมเดลอันนี้เราจะเปลี่ยนจาก2กระบวนทัศน์และมาเป็นกระบวนทัศน์ทางด้านแนวคิดเชิงสังคมเพราะว่าเราจะต้องช่วยกันกระบวนทัศน์นี้เราจะต้องช่วยกันกำจัดนะคะสิ่งที่มันกีดขวางที่มันเป็นอุปสรรคที่กีดและกั้นขวางการมีส่วนร่วมของคนพิการที่ถ้าจำได้สไลด์ที่พี่บอกว่ามี
อุปสรรค4ด้านอยู่ในนั้น เราจะต้องเอาออกไป ไม่ว่า คนพิการจะไปเรียนหนังสือหรือจะไปที่ไหนจะต้องมีทางเลือกให้คนพิการนะคะค่ะทีนี้เนี่ยกระบวนทัศน์ทางสังคมนะคะค่ะกระบวนทัศน์ทางสังคมเนี่ยให้มองว่าเป็นคนพิการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายของมวลมนุษยชาติจะเห็นว่าดิฉันจะย้ำบ่อยมากความหลากหลายของมวลมนุษยชาตินะคะในเมื่อคนพิการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายของมวลมนุษยชาติแล้วเนี่ยการเป็นมนุษย์เนี่ยก็มีความหลากหลายและมีความเป็นไปได้ในทุกแง่มุมนะคะไม่ทราบว่าผู้ชมยังอยู่กับพี่ไหมเห็นด้วยหรือไม่นะคะยกตัวอย่างยังไงคะมีวิธีการเดินคือการเคลื่อนไปข้างหน้าที่หลากหลายมีวิธีการที่จะเห็นนะคะรับรู้เห็นเนี่ยที่หลากหลายมีวิธีการคิดนะคะที่หลากหลายมีวิธีการสื่อสารที่หลากหลายแล้วก็วิธีการปฏิสัมพันธ์ที่หลากหลายและอื่นๆอีกนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยจะซิมโพลมากขอโทษนะคะคือเป็นคำที่ตรงๆ many way to walk many way to hear เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินไม่จำเป็นจะต้องใช้ขาใช้ล้ออย่างวิทยากรก็ได้ใช่ไหมคะงั้นการได้ยินไม่จำเป็นต้องใช้ละคะแก้วหูใช้พระล่ามภาษามือก็ได้นะคะการเห็นก็ไม่จำเป็นต้องใช้แก้วตานะคะเห็นด้วยการสัมผัสก็ได้เพราะฉะนั้นวิธีการมีปฏิสัมพันธ์เราจะคุยกันคนตาดีจะคุยกับคนตาบอดได้ไหมคนตาดีจะคุยกับคนหูหนวกอย่างไรมันมีวิธีการทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนกระบวนทัศน์แบบนี้แล้วเราจะย้อนกลับไปที่การสร้างสังคมรวมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแนวคิดฐานสิทธิ์เนี่ยก็เน้นการเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่มีการเลือกปฏิบัตินะคะและความเท่าเทียมค่ะพี่จะกลับมานะคะอนุสัญญาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการศึกษาไว้ในข้อ24นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพูดถึงเรื่องการศึกษาเราก็ต้องย้อนกลับไปถึงข้อแรกๆคือคนพิการคืออะไรนักเรียนพิการนั้นคืออะไรนะคะอย่างที่อธิบายได้กล่าวไปแล้วแล้วก็ต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติต้องมีการสร้างความตระหนักรู้แล้วก็ต้องมีการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะมีการเก็บสถิติแม้มาตรา31รวบรวมข้อมูลเพื่ออะไรคะทำให้การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในการที่มีความพิการเนี่ยในการเข้าถึงการศึกษาเนี่ยนะคะมันพัฒนามากยิ่งขึ้นถูกไหมคะแล้วก็ถ้าเรื่องไหนที่หาทางออกยังไม่ได้หรือมีข้อจำกัดเราก็ต้องมีการหาความร่วมมืออาจจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเพื่อศึกษา best practice คือหลักการปฏิบัติที่ดีเหมือนกับเวทีนี้ค่ะเรากำลังศึกษาเรื่องหลักการปฏิบัติที่ดีกันอยู่นะคะเพื่อนำหลักการปฏิบัติที่ดีของที่อื่นๆนั้นมาปรับใช้นะคะมาปรับใช้เพื่อให้การทำงานนั้นดียิ่งขึ้นแล้วเราก็มีกระบวนการตรวจสอบนะคะกลับมาที่เรื่องเล่าค่ะขอบทสรุปขอเวลาอีกประมาณไม่เกิน5นาทีนะคะกลับมาที่เรื่องเล่าของดิฉันน่าจะง่ายที่สุดแล้วก็ขอฝากกับท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะคะถ้ายังจำเรื่องเล่าเรื่องที่2และเรื่องที่3ได้คือเรื่องของกุ้งและเรื่องของสวยได้ลองนะคะช่วยกันหาโซลูชันหรือคำตอบที่เหมาะสมว่าเราจะแก้ไขปัญหาของสวยและของกุ้งอย่างไรนะคะสำหรับเรื่องของดิฉันเรียนพิการที่หลังถูกไหมค่ะดิฉันจะให้ดูค่ะเรียนจบปริญญาตรีเรียนเป็นเด็กรามคำแหงพูดได้เต็มปากเพราะเป็นคนที่อิสระเสรีพอพิการก็เซลฟ์เอสตีมก็หลบเหมือนกันค่ะเซลฟ์เอสตีมกับเซลฟ์คอนฟิเดนซ์หายไปเหมือนกันค่ะมันไม่ได้หายไปไหนมันหลบมันเอาออกมาใช้ไม่ได้เหลือแต่ความหวาดกลัวคือเฟียร์นะคะเรียนก็ต้องมาสร้างมันใหม่เดี๋ยวจะบอกว่าที่ไหนช่วยสร้างแล้วก็มาเรียนจบปริญญาโทที่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะที่มหาวิทยาลัยเดิมด้วยอะไรตอนเรียนปริญญาโทเนี่ยไปสมัครงานไปสมัครหลายที่ค่ะแล้วก็ได้หลายที่ด้วยนะคะแล้วก็สัมภาษณ์ทุกที่ค่ะแต่มีที่แห่งเดียวที่ดิฉันตัดสินใจเรียนเนี่ยนะคะบอกกับดิฉันถามดิฉันว่าเรารับทุกคนที่ต้องการจะเรียนที่นี่นะคะแต่คุณกรุณาช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าการที่คุณจะมาเป็นนักศึกษาที่นี่แล้วเรียนที่นี่เนี่ยคุณต้องการให้มหาวิทยาลัยปรับเปลี่ยนมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็อาจารย์ผู้สอนเนี่ย
ปรับเปลี่ยนอะไรหรือทำอะไรบ้างซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเรียนที่นี่ได้อย่างมีความสุขเหมือนกับนักศึกษาคนอื่นๆนะคะแล้วก็ไม่กดดันช่วยกรุณาบอกเราด้วยดิฉันเลือกที่นี่เลยค่ะเพราะว่ามีที่อื่นๆบอกว่าคุณจะไปเรียนได้ไงเจอเหมือนเดิมเลยค่ะจะให้คนอุ้มขึ้นไปเรียนได้หรอเดินทางมายังไงนะคะย้อนไปถามว่าดิฉันจะเดินทางมาเรียนได้ยังไงจะเรียนจนจบหลักสูตรหรอนะคะแล้วดิฉันก็ตัดสินใจศึกษานะคะต่อด้วยการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพราะเรื่อง self esteem เป็นเรื่องสำคัญมากกว่า self confidence นะคะแล้วก็เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะต่อมานะคะดิฉันได้ใช้วิชาที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยในการพัฒนาทรัพยากรเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักการจิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาในรูปแบบโมเดลต่างๆนะคะ Seven Habits ก็จำไม่ได้แล้วค่ะหลายเรื่องเอามาใช้ในการพัฒนาคนพิการแล้วการพิทักษ์สิทธิ์ของคนพิการนำเสนอคนพิการในมิติของความเป็นมนุษย์มากกว่าคนพิการที่มีความพิการติดตัวแล้วเราต้องไปแก้ที่ความพิการนะคะก็จะทำให้เห็นว่าดิฉันเองก็เป็นตัวอย่างของการที่เข้าถึงกระบวนการการศึกษาแล้วสามารถที่จะเติบโตในสายงานอาชีพของตัวเองได้แม้จะเป็น NGO เราก็ถือว่าเราเป็น NGO มืออาชีพได้นะคะจะเห็นว่าดิฉันก็ทำงานหลากหลายจนกระทั่งได้รับรางวัลมากมายหรือว่ารางวัลสตรีดีเด่น2 หนแล้วก็เป็นตัวแทนเดี๋ยวตอนนี้เป็นตัวแทนประเทศไทยได้เป็นสมาชิกนะคะคณะกรรมการอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการแห่งสหประชาชาติซึ่งถือว่าเป็นสายวิชาชีพสายหนึ่งนะคะทำงานกับเพื่อนบ้านหลายประเทศแล้วกลับมาค่ะที่นี่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไทยที่จะบอกว่าที่นี่นะคะเป็น best practice ในการฝึกคนนะคะให้ฝึกคนพิการให้คืนกับ self esteem คือความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเพราะว่าในสถานที่แห่งนี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้คนได้เห็นความพิการที่หลากหลายคนพิการเนี่ยเวลาอยู่นอกชุมชนคนพิการอยู่บ้านเนี่ยมักจะมองไม่เห็นความพิการประเภทอื่นอยู่เห็นแต่ตัวเองก็คิดว่าตัวเองแย่ที่สุดลำบากที่สุดแล้วก็มีข้อจำกัดมากมายพร้อมกับครอบครัวที่ดูแลดั่งไข่ในหินแต่พอเรามาอยู่ในสถานที่ซึ่งเปิดโอกาสให้เราได้เห็นคนพิการแม้แต่การเป็นพิการกายและการเคลื่อนไหวแต่มีระดับความพิการหลายอย่างหลายประเภทนะคะพิการน้อยพิการมากบางคนพิการซ้อนเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้ว่านั่นเป็นแค่อัตลักษณ์หนึ่งของมนุษย์เท่านั้นเองเพราะทุกคนเนี่ยที่เราไม่เคยเห็นเรามาเห็นที่นี้นั่งเรียนอยู่ในห้องเดียวกันนะคะนั่งเรียนอยู่ในห้องเดียวกันงั้นการวัดนะคะประสิทธิภาพในการศึกษาเนี่ยไม่ได้แค่การได้เกรด A แล้วก็สอบได้ที่1นะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยตอนเรียนอยู่เนี่ยดิฉันเรียนธุรกิจภาษาอังกฤษนะคะโอกาสได้เรียนธุรกิจภาษาอังกฤษก็ที่1ของห้องเพราะพื้นฐานดีแต่ก็ไม่ใช่ความว่ามันเป็นเป้าหมายเป็นปลายทางของการที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าเพื่อนๆที่เราได้เรียนด้วยกันเนี่ยนะคะก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะแตกต่างกันออกไปคือจะเห็นว่าตอนดิฉันเข้าไปเรียนที่นี่อายุ35แล้วนะคะก็จะต้องอายุ35โรงเรียนเนี่ยมีระเบียบว่ารับนักเรียนเข้ามารับนักเรียนต้องยากจนอายุต้องไม่เกิน35ปีแล้วก็ต้องขาดโอกาสทางการศึกษาแต่ดิฉันเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีแล้วแต่วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยคะวิสัยทัศน์ของผู้บริหารรับเข้ามาเพราะว่าแม้ว่าเธอจะจบปริญญาตรีแล้วแต่พอเธอมีความพิการแล้วเธอเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยเธอก็ด้อยโอกาสเธอก็มีความด้อยโอกาสแล้วก็เปราะบางเหมือนคนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยปริญญาตรีที่ติดตัวเธอมาตอนนี้นะคะมันไม่ได้ช่วยให้เธอเนี่ยเข้มแข็งเหมือนคนอื่นเราก็ตอนนี้เราอยู่ในระดับเดียวกับคนพิการทั่วไปแล้วสิ่งที่สำคัญคือพื้นที่ที่จะทำให้เราบ่มเพาะนะคะเอาความเชื่อมั่นในตัวเองมาพร้อมกับฝึกฝนนะคะโซเชียลไลซ์ทักษะทางด้านทางสังคมในรูปแบบอัตลักษณ์ใหม่เพราะเมื่อเราเปลี่ยนอัตลักษณ์เนี่ยแน่นอนว่าการที่เราจะไปโซเชียลไลซ์ไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยรูปแบบมันจะเปลี่ยนไปแล้วถ้าเราไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเองความมั่นใจไม่มีเราไม่สามารถที่มีความกล้าที่จะไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในรูปแบบใหม่ๆได้อย่างเช่นเมื่อก่อนคุณเดินไปคุยคนอื่นแต่ครั้งนี้คุณต้องเข็นรถคุณเดินไปซื้อของแต่ครั้งนี้คุณต้องเข็นรถไปสถานช้อปปิ้งถ้าคุณไม่มีเซลฟ์เอสตีมคือความมั่นใจภาคภูมิใจในตัวเองคุณจะไม่สามารถมั่นใจที่จะเข็นรถไปซื้อของได้ด้วยตัวเองเลยแต่สิ่งเหล่านี้ต้องการ peer support ค่ะเพื่อนร่วมชั้นคือ peer support ที่ดีนะคะ
ดังนั้นเนี่ยสถาบันที่ดิฉันกล่าวถึงก็คืออาชีวมหาไทยเนี่ยก็จะดีก็สามารถว่าเป็นถือว่าเป็น good practice ในการทำให้คนพิการนะคะเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแหล่งบ่มเพาะของคนพิการรูปแบบหนึ่งเหมาะกับคนพิการรูปแบบหนึ่งที่จะให้คนพิการอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ไม่เป็นภาระของคนอื่นๆนะคะแต่เรายังมีรูปแบบอื่นๆอีกที่เหมาะกับคนพิการหลายๆประเภทอย่างเช่นพิการมาแต่กำเนิดแล้วไม่มีโอกาสได้รับการศึกษาเลยนะคะหรืออยู่ในชนบทถ้าเขาอยากต้องการที่จะเรียนที่บ้านเรียนใกล้บ้านจะทำอย่างไรค่ะก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราเล็งเห็นนะคะว่าคนพิการเป็นส่วนหนึ่งของมวลมนุษยชาติเราจะตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าโดยเฉพาะเด็กพิการนะที่พิการมาแต่กำเนิดนั้นเป็นเด็กเนี่ยเราก็ไม่ควรพรากเขาออกจากครอบครัวนะคะเด็กก็ต้องอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ไปจนถึงกี่ขวบคะประมาณ 7-8 ขวบเพื่อพัฒนาวัยของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงนี้เด็กจะต้องเข้าโรงเรียนเพื่อเตรียมการเรียนเพื่อเตรียมตัวเรียนเนี่ยนะคะก่อนประถมวัยเนี่ยเขาก็ควรจะมีโอกาสได้เรียนใกล้บ้านไม่ถูกพรากออกจากพ่อแม่หรือครอบครัวที่จะเป็นต้นแบบนะคะทำให้เขาเนี่ยได้ฝึกฝนความมั่นอกมั่นใจได้สามารถที่จะฝึกฝนสร้างความเขาเรียกภาคภูมิใจในตัวเองนะคะค่ะก็จะขอจบการบรรยายเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่อดทนฟังแม้ว่าจะเลยเวลาไปประมาณเกือบ10 นาทีได้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณผู้จัดค่ะสวัสดีค่ะมีคำถามเหรอคะค่ะเดี๋ยวขอยกดูได้ไหมคะมีคำถามจากทางบ้านนะคะแนวโน้มปัจจุบันในการทำงานในสายอาชีพเป็นช่องทางที่ดีและเป็นที่ต้องการมากขึ้นในมุมมองของท่านเราจะปรับเปลี่ยนทัศนคติและค่านิยมของผู้ปกครองที่ต้องการให้ลูกเรียนสายสามัญและปริญญาได้อย่างไรนะคะทัศนคติและค่านิยมเนี่ยเป็นเรื่องที่เปลี่ยนไม่ได้ชั่วข้ามคืนแต่สิ่งที่มีอิทธิพลกับการเปลี่ยนแปลงนะคะกระบวนทัศน์คือทัศนคติและค่านิยมเนี่ยก็คือการสร้างโรโมเดลค่ะการสร้างเราต้องสร้างตัวอย่างเยอะๆต้องสร้างโรโมเดลนะคะสำหรับครอบครัวแล้วก็ผู้ปกครองที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เดินทางไปในทิศทางที่ให้ลูกของตัวเองนะคะให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้เรียนสายสามัญหรือว่าได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนทั่วๆไปยกตัวอย่างเช่นนะคะดิฉันมีเพื่อนรุ่นน้องอยู่ครอบครัวหนึ่งเธอเป็นคนตาบอดมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ไม่ได้แต่กำเนิดเธอเป็นคนตาบอดแต่ว่าครอบครัวเนี่ยไม่ได้มองเห็นเรื่องการที่เธอเปลี่ยนจากตาดีแล้วเป็นตาบอดเป็นเรื่องที่น่าเวทนานะคะแต่กลับมองหาวิธีการที่จะทำให้ลูกของตัวเองเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ในอัตลักษณ์ที่สายตามองไม่เห็นเนี่ยค่ะนะคะให้ใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงเหมือนเดิมแล้วก็ได้มีชีวิตเป็นปกติเหมือนคนทั่วไปนะคะเราก็เห็นว่าน้องเขาสามารถเรียนได้ถึงปริญญาเอกไปเรียนเมืองนอกอย่างนี้เป็นต้นนะคะกลับมาแม้จะหางานทำยากเพราะว่าเรื่องจากทัศนคติที่มีต่อคนพิการในการทำงานใน Open Labor Market นะคะแต่เนื่องจากน้องอยู่ในสังคมทั่วๆไปใช่ไหมคะทำให้น้องเนี่ยมีทัศนคติเชิงบวกไม่เป็นไรฉันทำงานเป็นลูกจ้างใครไม่ได้ใช่ไหมคะฉันเป็นผู้ประกอบการเองก็ได้นะคะทำให้น้องเนี่ยฝักใฝ่เรียนมีทางเลือกคือรู้จักที่จะเลือกนะคะรู้จักที่จะเลือกว่าตัวเองเนี่ยจะเดินทางไปทางไหนตั้งเป้าหมายได้เป้าหมายที่1ไม่สำเร็จน้องก็ตั้งเป้าหมายที่2ก็เป็นผู้ประกอบการแม้ว่าหนทางของเป็นผู้ประกอบการนั้นยังไม่ได้เป็นสตาร์ทอัพที่เป็นยูนิคอร์เนาะแต่น้องก็เป็นสตาร์ทอัพที่ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเราสร้างโรโมเดลแบบนี้ได้นะคะก็โรโมเดลก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีผล Impact สร้าง Impact ผลกระทบนะคะในการสร้างเขาเรียก mindset ปรับ mindset ของผู้ปกครองได้คือผู้ปกครองกับผู้ปกครองเขาได้คุยกันเราเป็นคนพิการนะพี่เป็นคนพิการพี่มีเรื่องเล่าแบบนี้พี่จะไปพูดกับผู้ปกครองมันก็ไม่น่าเชื่อถือถูกไหมคะเราก็จะต้องหาตัวอย่างซึ่งคือคนต้นแบบที่เป็นผู้ปกครองที่เขาปฏิบัติแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จมาให้ผู้ปกครองอื่นๆได้ดูนะคะเช่นเดียวกับกรณีอื่นๆค่ะเรื่องทัศนคตินะคะแล้วก็เรื่องค่านิยมเนี่ย
ต้องสร้างโลโมเดลค่ะโลโมเดลที่ประสบความสำเร็จโลโมเดลที่มีฐานคิดที่มองคนพิการเป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติค่ะขอบคุณค่ะเปลี่ยนความต้องการพิเศษเป็นพลังเพื่อสังคมแห่งการอยู่ร่วมกัน